ภาษาพาทีป .6 หน่วยการเรียนรู้ที่10ช้อนกลางสร้างสุขภาพสรุปเนื้อหาวันนี้พ่อกับแม่พาภูผาไปงานแต่งงานของน้าแต่งซึ่งเป็นญาติทางแม่ภูดีใจจนหน้าบานเป็นจานเชิงที่ได้ไปงานนี้เขาตื่นตาตื่นใจกับการแต่งตัวของผู้คนที่มาในงานมากเพราะด้วนแต่สวยๆงามทั้งนั้นดนตรีก็บรรเลงเพลงอย่างไพเราะสถานที่ก็ตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้มีอาหารนานาชนิดจัดวางไว้หลายโต๊ะเป็นแนวยาวอย่างสวยงามเมื่อพิธีกรกล่าวเชิญแขกทุกคนร่วมรับประทานอาหารโดยให้สุภาพสตรีและเด็กตักก่อนทุกคนจะเข้าแถวหยิบจานไปตักอาหารที่ตนชอบอย่างเป็นระเบียบแม่บอกภูว่านี่เป็นการกินเลี้ยงที่เรียกว่าบุฟเฟ่คือทุกคนต้องช่วยตัวเองตักอาหารให้พอดีพออิ่มอย่าตักให้เหลือแล้วกินไม่หมดต้องทิ้งเสียดายของอายเขาด้วยแต่หากยังไม่อิ่มก็สามารถไปตักได้อีกภูลกิจให้แม่ดูผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีมารยาทแซงแถวเด็กและผู้หญิงมาแล้วก็ตักอาหารจนพูนจานไม่รู้ว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้างและก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าแม่กระทิบบอกภูว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีมารยาทเป็นพวกเห็นแก่ตัวส่วนภูกับแม่ตักอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอกินกันหมดส่วนพ่อออกไปตักทีหลังเมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กตักเสร็จแล้วเมื่อภูกินอาหารเสร็จก็ขอตัวไปห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยงเขาเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหารที่แยกมาเพียงโต๊ะเดียวมีอาหารพูนจานวางอยู่เต็มโต๊ะและมีคนทั้งนั่งทั้งยืนกลุ่มใหญ่ส่งเสียงพูดคุยกันเอะอะและกินไปด้วยภูเห็นว่ามีพี่สิงคนข้างบ้านและผู้ชายที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วยแต่ละคนไม่มีจานและซ้อนเป็นของตัวเองแต่จะใช้ร่วมกันบางคนก็เลี่ยซ้อนจนเกลี้ยงก่อนวางลงที่ขอบจานแก้วน้ำก็มี 2-3 ใบใช้เวียนกันภูเดินผ่านไปด้วยความผะอืดผะอมกะว่าจะนำไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังแต่พอเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงก็ลืมเสียสนิทเพราะมัวเพลินอยู่กับการฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวและคู่บ่าวสาวกล่าวขอบพระคุณแขกผู้มาเป็นเกียรติทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับผู้บ่าวสาวบ้านของภูกับพี่สิงห์อยู่ติดกันทุกวันกูจะได้ยินพี่สิงห์เล่นกีตาร์บรรเลงเพลงเพราะๆแต่ 4-5 วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยจนกระทั่งไปเจอป้าสร้อยแม่ของพี่สิงห์ที่ตลาดจึงรู้ว่าพี่สิงห์ป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคไวรัสตับอักเสบพ่อกับแม่จึงไปเยี่ยมพี่สิงห์ทันทีภูถามพ่อว่าโรคไวรัสตับอักเสบเป็นอย่างไรพ่อจึงอธิบายให้ฟังว่าโรคตับอักเสบหรือดีซ่านเกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับทำให้ดับทำงานได้ไม่เต็มที่หรือทำงานได้น้อยลงโรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุแต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบหรือปีโชคดีที่พี่สิงห์ติดเชื้อไวรัสภูถามถึงอาการป่วยของพี่สิงห์ว่ามีอาการอย่างไรพ่อบอกว่าหลังจากกลับจากงานแต่งน้าแตงพี่สิงห์ก็มีไข้ปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปัสสาวะสีเข้มมีใช้ตัวเหลือปวดท้องบริเวณชายโครงขวาพอส่งโรงพยาบาลจึงรู้เพราะหมอส่งตรวจเลือดทันทีพี่สิงห์คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันพ่อบอกอีกว่าถ้าพี่สิงห์ติดเชื้อไวรัสซีแล้วก็เป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวละภูกังวลว่าตนจะมีโอกาสเป็นได้ไหมแต่แม่บอกว่าภูไม่เป็นหรอกเพราะโรคนี้จะติดต่อกันได้ง่ายที่สุดคือทางเลือดอาหารและน้ำลายถ้าเราล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้งเลือกบริโภคอาหารและน้ำดื่มที่สะอาดใช้ช้อนกลางและไม่ใช้แก้วร่วมกับใครแต่นี้ก็ป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้วหรือจะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ภูจึงนึกย้อนไปในวันงานแต่งน้าแตงภาพการกินอาหารของพี่สิงห์ที่ภูเห็นแล้วยังรู้สึกผะอืดผะอมไม่หายภูจึงเล่าให้พ่อกับแม่ฟังพ่อจึงบอกกับภูว่าสมัยที่ยังเป็นเด็กพ่อก็เคยทำแบบนั้นใครเดือนก็ไม่เชื่อกลัวเพื่อนว่าไม่เป็นลูกผู้ชายที่ขลาดตาขาวพ่อจึงป่วยบ่อยพ่อเลยกลัวตั้งแต่นั้นมาพอกันที่สำหรับการกินที่ใช้ช้อนร่วมกันและพ่อยังบอกภูอีกว่าการเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะถ้ารู้ว่าอะไรที่เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยงภูคิดว่าพ่อพูดถูกเพราะเวลาที่ลูกป่วยที่ไรคนที่เดือดร้อนและเป็นกังวลมากที่สุดคือพ่อแม่นั่นเองเพราะเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพจิตภูจึงคิดว่าตัวเองโชคดีที่อยู่ในครอบครัวที่รู้จักระวังและรักษาสุขภาพเพราะแม้แต่ช้อนกลางและแก้วน้ำทุกคนในบ้านของภูก็ไม่ใช้ร่วมกันเลยพ่อบ
บอกกับภูอยู่เสมอว่าคนที่ไม่ใช้ช้อนกลางคือคนที่เอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้นไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับผลจากการกระทำของตัวโดยแพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นเวลาไปรับประทานอาหารนอกบ้านแม่ยังขอช้อนกลางใส่ทุกจานเลยพ่อไปตรวจงานที่ต่างจังหวัดแวะไปทานอาหารแห่งหนึ่งมีช้อนกลางใส่ทุกจานอาหารเลยแม่ค้าบอกกับพ่อว่ากลัวโรคติดต่อซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงบางครั้งภูไปรับประทานอาหารแบบโต๊ะจีนพ่อกับแม่ยอมเสียสละซ้อนให้เป็นช้อนกลางในการตักอาหารบนโต๊ะบางคนก็เห็นดีร่วมมือด้วยแต่บางคนก็ยังใช้ตะเกียบและซ้อนของตนตักคุยอาหารอยู่นั่นเองภูนั่งดูละครดังทางโทรทัศน์เป็นตอนที่พระเอกกับนางเอกรับประทานอาหารค่ำด้วยกันภูเห็นว่าภายในจานอาหารไม่มีซ้อนกลางเลยแถมพระเอกยังเอาซ้อนของตัวเองตักน้ำแกงมาซดแล้วป้อนนางเอกต่อด้วยภูทำท่ารังเกียจแม่นั่งขำภูรู้สึกสงสารนางเอกขึ้นมาทันทีความสนุกสนานและการไม่คิดมากของเราในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นแม้จะเป็นคนคุ้นเคยก็ตามหากเกิดพลาดพลั้งติดโรคขึ้นมาแล้วก็มันอาจจะกลายเป็นเรื่องเศร้าของทุกคนในครอบครัวขึ้นมาก็ได้แทบไม่น่าเชื่อว่าช้อนกลางจะเป็นต้นเหตุกระทบถึงชีวิตของเราได้ขนาดนี้ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ